สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถรับซิ่งคลิปด่วนนะครับเจอกันอีกคลิปหนึ่งกับทีมงานยายสากรนะครับรอบนี้นี่ออกตัวยากแน่นอนครับมาคันแรก JO 7E โอ้โหทางแคบครับผมกระเด้านี่โชว์ความแรงครับโชว์ความแรงดินทรายลึกดินนี้หนักนะอยู่โซนดงรักครับผมสุรินทร์อุ้ยดูใหม่ไปสิโหดแท้เราดูความแรงของ JO 7E ครับงานนี้ผมว่าต้องกระเด้าแน่นอนคันนี้ไม่ต้องแอร์ก็ได้นะคนขับแมคโครนี่ไม่ชอบแอร์ดับครับต้องช่วยดันนิดนึงครับเอ้าคันนี้เปลี่ยนคนขับแล้วเหรอไอ้ใหม่ไปไหนอ่ะโอ้เปลี่ยนคนขับฮะไปหาเมีย คนได้คนขับอยู่ไหนนี่อ๋อน้องชายเสียต้นแมว เปลี่ยนร่องแล้วตอนนี้ได้เว้ยแล้วตอนแรกนึกว่าเสียใหม่เป็นคนขับรอดูการออกตัวบนดินทรายครับผมแท้ๆครับออกไปผมชื่อ6ล้อครับคนนี้ขับล็อกกี้มีอยู่ในรถเดี๋ยวเอาให้ฮะ4 แผ่นนี่เลยว้าโอ้โหเอาอยู่เว้ยแรงล็อกกี้จะไปได้เปล่าเอามาดูเดก้ากันหน่อยเดก้าเสียต้นสมัยยางราคาแพงนี่แตะไม่ได้นะต้นยางเนี่ย แม้แต่กิ่งก็ห้ามตัดนะตัดมีโดน
มีร่องแล้วมันไปได้อยู่นี่ทีมงานนี้เขามีงานเรื่อยๆนะเขาไม่ได้จอดเลยไม่ได้หยุดเลยปีที่แล้วนี่ให้น้องมะนาวมาวิ่งด้วยปีนี้ไม่ได้มาแล้วสงสัยจะใช้ดีนะเจ้ามาร์คทูคันนี้เจ้าของนี่ไม่ปล่อยเลยนะไม่เปลี่ยนคันใหม่เลยครับยังใช้ต่อเนื่องอยู่ประหยัดด้วยไม่ต้องทำแอร์ด้วยจัดหนักเลยคนขับฝีมือมากโอ้เกือบครับเกือบเสียต้นเกือบไปแล้วเราดูล็อกกี้กันหน่อยดิล็อกกี้จะรอดหรือเปล่าคันนี้ซื้อต่อมาจากเสียทูนนะครับแมวโอ้ไหวเลยว้าวออกตัวได้เปล่าทีนี้ทีมงานนี้ก็มีรถเกี่ยวด้วยนะหน้าเกี่ยวข้าวก็มีงานหลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จก็มีงานโอ้ทำงานเอาเงินไปเก็บไว้ไหนหมดนี่ทำงานตลอดไม่ได้หยุดเลยลักไม่ค่อยสวยเลยตัวนี้ผมมาวิ่งเหลือประมาณ140 บาทนะครับได้ราคาดีมาแล้วครับสรครับคลิปที่แล้วนี่กระจกเกือบแตกสรเรียบไปหน้าหน่อยแล้วเขาจะไปยังไงน่ะถอยมาน่ะสรนี่อ้วร็อกกี้เดี๋ยวรอดูสรสิรอบนี้จะไปได้ไหมถอยมาปิดทางเขาจะไม่ให้เขาไป
ใจลอยคิดถึงแฟนหรือเปล่า ระวังกระจกนะเอกเล่นสมวกเบี้ยวเลยเนี่ยที่แล้วครับขุดตรงเลยเนี่ยมันมีสโลปครับอ้าว JOJD จะไปแนวไหนนี่เขาจะมาแนวนี้ดิ ว้ายสงสัยจะให้สาวรักไปตรงนะนี่เนี่ยจริงๆเขาจะออกช่องนี้ใช่ไหมสาวรักจะไปทางไหนเอาไปตรงเลยครับเฮ้ยมาหน้าก่อนปิดท้ายกับเจ้าเมกาครับ JO7E ครับผมออกตัวได้ไหมโอ้ไม่รอดครับถ้ามาลายนี้นี่ดากเลยวันนี้ก็ขับป้ายแดงมานะครับรถคูนินซิตี้2020สูงอยู่นะลุยได้อยู่นะคันนี้เดี๋ยวเอาติ๊กเกอร์ดูหน้าตามันก่อนสวยอยู่นะเดี๋ยวเอาติ๊กเกอร์ก่อนเมื่อวานก็เอามาจากร้านครับที่บุรีรัมย์4 แผ่น 1 2 3 4
ล็อกไงเอาเดี๋ยวปิดท้ายกับล็อกกี้ดีกว่านะโอ้คนขับแรงเว้ยโอ้ ไม่รอดครับเอายกดำยกดำคนขับมีประสบการณ์อีกนิดเดียวไปหน้าก่อนแล้วพุ่งไหมโอ้เอาแบบนี้เลยพอเอาติ๊กเกอร์แบ่งกันเด้อครับติ๊กเกอร์เจอขอได้ครับถ้าให้ส่งก็150 บาทครับทักไปในเพจรถดำซิ่งดินด่วนครับเอาเลยโอ้แจ๋วโอเคครับผมคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีนะครับ